ฮ่าสวัสดีครับมาวันนี้ได้ความรู้เต็มๆแน่วันนี้ความรู้เต็มๆแน่นอนครับพี่พิรพลไม่ต้องห่วงไม่ใช่แค่ซ่อมคอมนะนี่คือพื้นฐานเลยไม่ใช่แค่ซ่อมคอมนะนำทักษะนี้ไปซ่อมเรือนไม้ก็ได้ทำไมผมการันตีว่าถ้าเรียนรู้วงจรที่ยากและซับซ้อนเนี่ยได้เราจะเข้าใจวงจรที่น้อยกว่าได้เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเรียนเกิน สมมุติว่าอันเนี้ยมันเปรียบเสมือนกับมันเป็นเลเวลหนึ่งเนาะมันเป็นแบบชิปที่ทำงานหลากหลายใช่ไหมแต่ว่าบางทีเราคิดว่ามันยากนะแล้วเราก็จะไม่คิดว่าจะมาสนใจมันนะจริงๆมันมีอะไรที่เยอะเลยนะความรู้ที่อยู่ในเนี้ยแล้วนำไปซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ทุกรูปแบบเลยนะครับยกตัวอย่างวันนี้ก็คือตามอาการที่จั่วหัวนะอาการเนี่ย อันนี้ส่งมาจากพะเยานะพะเยาอาการนี่ก็คือว่าเขาจะต้องคอยขยับที่ชาร์จบ่อยๆเขาถ่ายภาพให้ผมดูเนี่ยเขาเวลาเขาใช้งานเนี่ยเขาถึงขั้นแบบร้อยสายไปข้างหลังแผ่นจอแล้วก็ติดเทปนะติดเทปตีนตะขาบ ไม่ให้สายมันเคลื่อนตำแหน่งถึงขนาดนั้นเลยนะครับพี่เขาบอกว่าขยับก็ติดบางจังหวะก็มาบางจังหวะก็ติดนะครับมันเกิดอะไรขึ้นมีรอยซ่อมมาก่อนนะครับแต่ว่าช่างที่ซ่อมนี่ก็ถือว่าเป็นช่างที่เรียบร้อยนะไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนหัวแจ็คให้หรือทำการซ่อมอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบแน่ชัดเพราะว่าเราก็ไม่ได้ค่อยจำนะครับว่าอุปกรณ์เดิมมันถูกเปลี่ยนมาไหมอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้นะครับมันจะเกี่ยวกับแจ็คนี่แหละนะครับอาการที่ไฟไม่เข้าเครื่องแต่ว่ามันจะมีลำดับขั้นตอนนะไม่ใช่ว่ามันจะเกี่ยวกับแจ็คเพียวๆบางทีเราก็เห็นว่าใครเขาเปลี่ยนแจ็คเราได้นะครับเปลี่ยนแจ็คเราไม่ได้ก็ได้นะถ้าทำไม่เป็นถ้าไม่เรียนรู้ว่าแจ็คเนี่ยเดี๋ยวนี้แจ็คเนี่ยเขาทำมาแบบขั้นเทพนะเป็นแจ็คขั้นเทพนะผมตรวจดูแล้วเนี่ยเราเรียกว่าแจ็คขั้นเทพแต่ว่ามันมีแค่ขั้วบวกกับขั้วลบเท่านั้นเองนะแต่มันเป็นแจ็คขั้นเทพได้ยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบอกละเอียดเลยนะมันเป็นแจ็คขั้นเทพแต่ว่ามันไม่ได้เสียนะผมมาเช็คดูเนี่ยลายวงจรก็ไม่ได้แครกนะเช็คดูนะข้างในก็ไม่ได้หักลายวงจรก็ไม่ได้แครกนะครับเวลาที่ผมเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาป๊อบเนี่ยเวลาที่เราจะซ่อมแล็ปท็อปเนี่ยนะครับผมจะมีสายทดสอบแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเราเช็คได้เวลาเราวัดคลิปเราก็ต้องหาแจ็คที่ตรงกันนะแจ็คที่ตรงกันตัวนี้อันนี้เราเรียกว่าเป็นอะแดปเตอร์ตัวแม่แล้วก็สวมเข้าไปนะครับจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราวัดเช็คดูก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเอาแบตออกไปก่อนนะครับอันนี้คือขั้นตอนลำดับการเช็คตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับถ้าแบตไม่หมดก่อนนะวิธีการนะเราก็เสียบเข้าไปนะครับเสียบเข้าไปแต่อันนี้รู้สึกมันจะฟิตหน่อยเดี๋ยวผมจะต้องหาอะไรมาลองตัวนี้หน่อยนะครับแจ็คมันฟิตหน่อยอันนี้มันฟิตหน่อยพอดีมันไม่ใช่ของมันถ้าของมันจะเข้าเลยเวลาผมเช็คเนี่ยผมก็จะเช็คแบบนี้เดี๋ยวเอาเป็นกล้องมือถือก่อนนะเอาเป็นกล้องที่เห็นระยะไกลก่อนเดี๋ยวเราจะได้ซูมสโคปแบบใกล้ๆนะให้เรียนรู้ตรงนี้เข้าใจก่อนเดี๋ยวเราจะลัดไปกล้องชัดนะเราจะได้เห็นชัดกว่านี้เดี๋ยวเอาไกด์ไลน์ก่อนนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยพื้นฐานการวัดการเชื่อมต่อเนี่ยสำคัญนะครับมิเตอร์เช็คนะครับเราต่อเข้ามาแล้วใช่ไหมนะไฟบวกมานะครับไฟบวกเราคีบเลยก็ได้บวกนะถ้าเราไม่แม่นนะบวกปุ๊บมันก็จะมาเส้นกลางเนี่ยเส้นกลางคือบวกมาได้แบบนี้แสดงว่าไฟพร้อมเข้าวงจรแล้วใช่มันก็เข้าจริงๆมันเข้ามาถึงเข้ามาถึงวงจรแล้วแต่ไฟไม่จ่ายออกมานะแต่วงจรเหล่านี้ไม่ได้ช็อตนะครับไม่ได้ช็อตเลยนะไม่มีนะสามารถเปิดเครื่องได้ปกติเลยเพราะว่าแบตเขามีไฟอยู่ก็เปิดเครื่องได้ไฟบวกเนี่ยอะแดปเตอร์สามารถมาได้นะครับสายก็ไม่ได้ขาดด้วยนะศูนย์นะครับขั้วลบล่ะข
ขั้วลบก็สามารถมากราวได้กราวเราวัดที่ตำแหน่งไหนก็ได้เนี่ยกราวเราวัดที่ตรงนี้ก็ได้เนี่ยขั้วลบก็มาได้นะครับเนี่ยขั้วลบมาได้ไม่ได้ขาดเลยแล้วทำไมไฟมันไม่เข้านะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่เรา DIY มาสมมติว่าเวลาเราซ่อมงานเนี่ยนะถ้าพวกงานอะแดปเตอร์เนี่ยเราก็เตรียมแบบนี้เตรียมอุปกรณ์ในการทดสอบแบบนี้ค่อยๆเตรียมไว้ครับเดี๋ยวมันจะมีเองมันจะมีค่อยๆครบไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็เตรียมไว้แบบนี้อันนี้คือสายแม่ก็จาก ASUS เก่าๆนะครับจากอะแดปเตอร์ ASUS โสตัดสายเลยโสตัดสายทิ้งเลยช่างมันจะเอาแค่ตัวนี้มานะครับแล้วก็ซื้ออะแดปเตอร์แบบนี้มานะเราเรียกว่า Universal นะครับ Universal มีขายอยู่ในแพลตฟอร์มนี่แหละเราเซิร์ชไปว่าโน้ตบุ๊กอะแดปเตอร์ Universal นะครับมันก็จะมีแบบนี้มาแล้วก็เลือกมาสักล็อตหนึ่งนะครับประมาณสัก100 กว่าบาทนะครับตัวนี้รู้สึกจะได้ประมาณโหลหนึ่งนะ100 กว่าบาทแล้วก็เอามาใส่นะครับแบบนี้แล้วอะแดปเตอร์ของมันล่ะนะครับให้ดูนะครับอะแดปเตอร์ของมันผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมเตรียมไว้แล้วนี่คืออะแดปเตอร์ของเขาเลยนะสอบถามดูลูกค้ายังไม่เคยเปลี่ยนด้วยนะครับก็คือเป็นของดีของแท้นะเดี๋ยวผมวางไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแค่สายขึ้นมาเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับความเทอะทะนะครับเดี๋ยวผมเสียบแบตเข้าไปเลยนะเสียบแบตเข้าไปเลยนะเดี๋ยวทำให้ดูสดๆเลยนะครับตรงนี้ระวังนะแบตมือถือกระแสสูงนะครับแต่แรงดันต่ำนะครับระวังเรื่องการลัดวงจรนะครับเรื่องบวกเรื่องลบต้องเช็คให้ดีอันไหนบวกอันไหนลบนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่ชัวร์แล้วก็ถ้าเราไม่ชัวร์เราทำแบบนี้นะครับวัดเช็คกราวก่อนด้านไหนเป็นกราวครับนะครับเช็คกราวครับกราวเช็คนะกราวเช็คนะด้านนี้เป็นกราวนะกราวก็คือฝั่งดำนะครับประมาณนี้นะเป็นพื้นฐานนะเอาไว้ซ่อมบำรุงแค่ซ่อมบำรุงแล็ปท็อปของตัวเองได้นี่ก็กำไรแล้วนะครับกำไรแล้วนะครับถ้าเข้าใจนะค่อยๆต่อยอดไปรับงานนะครับค่อยๆต่อยอดไปรับงานหรือหาของเก่ามาซ่อมหรือซ่อมให้ญาติซ่อมให้เพื่อนนะครับก็ได้ค่าแรงค่าอะไรไปนะครับก็เป็นพื้นฐานนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมดุลไว้นิดนึงนะครับผมจะดุลไว้นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ตัวเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันหนาเขาดูนะผมใส่อย่างนี้ก็ได้ผมเสียบนะตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดไฟเข้ามานะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเดี๋ยวผมหาจุดยึดกราวก่อนจุดยึดกราวผมเอาไว้นี่นะครับยึดกราวนะผมเอาไว้ทางนี้บังกล้องไหมบังกล้องนิดนึงนะครับบังผมนี่แหละนะผมเอาทางนี้นี่ผมเอาทางนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ดีกว่างั้นผมเปลี่ยนเป็นแบบคีบนะครับผมเปลี่ยนเป็นแบบคีบนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมหาสายคีบมาก่อนจะวัดกราวเดี๋ยวผมหนีบตรงไหนได้กราวหนีบตรงนี้ได้ครับเนี่ยหนีบตรงนี้นี่เราเอาแค่ไว้วัดเฉยๆนะครับพี่พีรพลมาคนแรกเลยยินดีครับวันนี้ทำอะไรนะดูนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดไฟนะครับผมใส่แบตเข้าไปแล้วนะใส่แบตเข้าไปแล้วนะครับตอนนี้ไฟมาทั่วเครื่องแล้วแหละนะไฟมาทั่วเครื่องแล้วตัวนี้คือ49นะ49สีดำเราวัดเช็คก่อนเลยนะครับเดี๋ยวถูกแล้วนะอาจจะจับไม่ดีนะครับจับกราวไม่ดีนะครับเดี๋ยวไฟยังไม่จ่ายออกมานะครับอาจจะจับกราวไม่ดีนะผมเลื่อนมาจับตรงนี้นะครับไฟไม่จ่ายออกมาอาจจะสายขาดนะครับโทษทีนะครับไม่ใช่เสียบสายมิเตอร์ผิดนะแม่ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นนะถูกตั้งแต่คราวนี้แล้วเสียบสายมิเตอร์ผิดนะครับโอเควัดใหม่นะไฟแบตนะครับไฟแบตอยู่ตรงนี้นะไฟแบตแบตมาถึงนี้นะครับไหนไฟแบตเดี๋ยว
ตรงนี้ก็ไม่ใช่อีกเดี๋ยวจำใหม่เดี๋ยวทำให้ดูนะครับยังอยู่ในเฟรมนะเดี๋ยวนะไม่บางทีได้สายมิเตอร์มาใหม่นะครับมันยังไม่เคลือบชิลนะครับอาจจะไม่แน่นหรือเปล่าแต่แบตก็มีไฟอยู่นะครับเดี๋ยวเช็คให้ดูแบตมีไฟอยู่นะครับผมวัดมิเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับตะกุกตะกักขนาดว่าเตรียมการมาดีแล้วนะโอเคมิเตอร์สามารถวัดได้นะมิเตอร์วัดได้แบตตอนนี้ไฟไม่ออกนะแบตตอนนี้ไฟไม่ออกหมายถึงว่าเขาอาจจะแบบว่า BMS ตัดอะไรแบบนั้นนะแต่ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกันแหละนะครับแต่มันมีไฟอยู่ครับมันมีไฟอยู่ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแล้วใส่เข้าไปก่อนจะทำให้ดูแต่ตอนแกะออกมาตอนแรกนี่คือไฟยังเต็มอยู่นะแต่ว่าน่าจะเกี่ยวกับว่ามันยังไม่จ่ายไฟออกมามากกว่านะครับโอเคนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวผมเสียบที่ชาร์จเข้าไปปั๊บนะครับเปิดไฟเข้ามาเปิดไฟเข้ามาแล้วนะครับอันนี้คืออะแดปเตอร์นะวัดไฟอะแดปเตอร์เนี่ยไฟอะแดปเตอร์มา19โวลต์นะครับมาถึงจุดตรงนี้แล้วเนี่ยผ่าน L มาก็เป็น19โวลต์ละแต่ไม่เข้ามาทางนี้นะเนี่ยยังไม่เข้าเลยนะครับซ่อมสดๆแบบนี้หนึ่งเดียวในประเทศไทย ก็ต้องเตรียมการมาก่อนเหมือนกันต้องวิเคราะห์มาก่อนแล้วก็ที่มาไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่าหนึ่งได้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ได้การสอบถามด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาไลฟ์สดเนี่ยมันไม่ต้องไปตัดวิดีโอทำให้วิดีโอความคมชัดมันดรอปลงถ้าเราไลฟ์สดเนี่ยมันชัดกว่าผมเพิ่งรู้ว่าถ้าเราเอาวิดีโอแบบอัดนะแล้วผมไปตัดลงคอมวิดีโอจะไม่ชัดนะครับมันจะดรอปลงเรื่อยๆในทุกโปรเซสของการตัดวิดีโอจะดรอปลงแต่ถ้าผมไลฟ์แบบเนี้ยมันจะชัดขึ้นเลยชัดเวอร์เลยแหละนะครับชัดมากเนี่ยคือไฟไม่เข้านะแต่แบตจริงๆมีไฟนะครับแบตมีไฟนะแบตมีไฟแต่ตอนนี้ก็คือไฟแบตก็ยังไม่ออกนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าจริงๆคือเขามีไฟนะก่อนหน้านี้ผมตรวจสอบแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเขาไม่ออกไม่เป็นไรนะครับแต่ตอนนี้คือไฟไม่เข้าเนี่ยเราก็จะต้องไปดูนะครับหนึ่งเลยนะดูไดอะแกรมนะครับเดี๋ยวผมถอดออกก่อนถอดแบตออกเรื่องของเรื่องคือไฟมันไม่เข้าเครื่องก่อนนะอย่าพูดถึงเรื่องการชาร์จแบตเลยถ้าไฟเข้าเครื่องยังไงระบบแบตทำงานเลยนะครับแต่อันนี้แค่ไฟยังไม่เข้าเครื่องนะไฟไม่เข้าเครื่องบอร์ดไม่ได้ช็อตนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับวัดให้ดูนะครับวัดเทียบกราวนะครับตัวนี้คือกราวนะกราวเช็คนะครับกราวถึงกราวนะครับจากไฟเข้ามาเนี่ยก็เข้ามาทางนี้นะเข้ามาจากแจ็คนั่นแหละเดี๋ยวค่อยๆฝึกเดี๋ยวผมจะบอกว่ามันจะเป็นอะไรบ้างอันนี้คืออะแดปเตอร์ไฟเข้ามานะครับก็ไม่ได้ช็อตระหว่างทางไม่ได้ช็อตผ่านมอสเฟตตัวนี้มาถ้าผ่านมาแล้วก็ไม่ได้ช็อตผ่านมอสเฟตตัวนี้มาถ้าผ่านฟิลก็ไม่ได้ช็อตฟิลไม่ได้ช็อตนะไม่ช็อตเลยนะครับขึ้นสูง
สังเกตว่าถ้าใครดูลายวงจรไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะอันนี้คืออะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ก็มีบวกมีลบนะลบก็ไปต่อกราวเลยต่อกราวไปทั่ววงจรมันจะสนใจเฉพาะบวกนะบวกก็จะบังคับมาเลนบวกนะบวกจะวิ่งซ่านไม่ได้บวกจะต้องทำงานตามการควบคุมนะครับแต่กราวเนี่ยจะวิ่งซ่านเลยเวลากราวมากราววิ่งซ่านทั่วระบบก่อนนะไปจ่อไว้รอนะรอการลัดวงจรหรือการปะทุถ้าเกิดทำไม่ดีก็ปะทุเลยนะครับกราวเนี่ยวิ่งทั่วแล้วนะครับไม่ต้องปิดเปิดเลยกราวเนี่ยวิ่งปื๊ดทั่วระบบนะเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมการทำงานวงจรเขาจะบังคับเฉพาะไฟบวกนะครับบังคับให้ไปในทิศทางที่เขาต้องการหรือรูปแบบที่เขาต้องการนะครับอันนั้นยังไม่พูดถึงไฟลบนะครับบวกวิ่งมาผ่าน L นะครับกรอง1ชั้นมอสเฟตอันนี้คือขาเดรนทั้งหมดนะครับส่วน3ขาแรกเนี่ยคือขาซอสนะครับขาซอสแล้วก็ขา4คือขาเกตนะเกตเดรนซอสนะครับไม่ใช่เกตเดรนซอสนะครับมอสเฟตเอ็นชาแนลนะครับวงจรมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราไปเขียนกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้าใจเดี๋ยวฝึกเขียนตามผมเลยนะครับถ้าใครยังไม่คล่องเนี่ยเดี๋ยวฝึกตามผมเลยอันนี้คือวงจรจ่ายไฟแล็ปท็อปนะมาตรฐานเลยจริงๆเราก็มีบอกหลายคลิปแล้วแหละนะครับอันนี้จากแจ็คใช่ไหมแจ็คก็เป็นบวกเป็นลบนะครับจากแจ็คเข้ามานะครับจากแจ็คเข้ามารูตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะเป็นบวกนะครับเป็นลบอยู่รอบนอกเวลาเสียบเข้าไปมันจะโชกกันเองนะครับจากนั้นเวลาบวกเข้ามาเนี่ยจะผ่าน L ตัวหนึ่งนะครับบวกเข้ามาปุ๊บผ่าน L มาเป็น MOSFET นะครับผ่าน L มาเป็น MOSFET นะ MOSFET อะไร N channel N channel เขียนยังไงถ้าเขียนไม่เป็นให้เขียนแบบไหนนะถ้าเขียน MOSFET N channel ไม่เป็นนะครับก็เราจะหันขาเกตขึ้นหรือหันขาเกตลงให้เขียนขาเกตก่อนนะอันนี้คือขาเกตให้เขียนแบบนี้ก่อนนะครับคราวนี้สัญลักษณ์ของ N channel เนี่ยถ้าเราตรงนี้เป็นขาเดรนนะอันนี้เป็น N channel นะขาเดรนอันนี้เป็นขาซอสอันนี้เป็นขาเกตมันจะมีไดโอดบายพาสนะครับที่สามารถใช้การกลับด้านได้นะครับตรงนี้ก็นำกระแสได้สูงนะตรงนี้การกลับด้านตรงนี้ไฟบวกอยู่ที่นี้สามารถทะลุขึ้นมาได้นะครับใช้แบบกลับด้านหรือบายพาสได้หรือบล็อกไฟนี่คือรูปแบบนี้นะครับแล้วมอสเฟตอีกตัวล่ะมอสเฟตอีกตัวก็จะเป็นขาซอสนะครับขาซอสนะอันนี้คือขาเดรนแต่ทำไมเขาใช้กลับกันล่ะนะครับเป็น N channel เหมือนกันเลยนะครับเป็น N นะอันนี้ก็ N FET นะครับเหมือนกันนะครับเป็นเหมือนกันแต่วางแบบนี้แสดงว่าเขาวาง2ชั้นเหรอไม่ใช่เขาวางกลับด้านเลยเขาใช้การบายพาสไงก็ผมถึงบอกว่าไดโอดสามารถบายพาสไฟได้นี่คือไดโอดบล็อกไฟชั้นที่2สำหรับแล็ปท็อปเวลาที่ไฟปล่อยตัวนี้ถ้าไฟตัวนี้ปล่อยเข้ามานะครับถ้าตัวนี้ไม่ได้เปิดนะไฟมันก็ไปทางด้านไดโอดได้แต่เวลามันเปิดไฟก็ผ่านไปได้เฉยๆก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเปิด2ตัวมันก็ผ่านไปอยู่แล้วแต่ถ้าตัวนี้เปิดตัวนี้ปิดเนี่ยไฟยังไงก็ข้ามไดโอดตัวนี้ได้นะเราเรียกว่าไดโอดบายพาสนะจะใช้ในกรณีที่เวลาเราปิดเครื่องไฟตรงนี้นะครับจะมาตันแค่ตรงนี้จะย้อนลงไม่ได้แต่ถ้าตรงนี้เกิดเป็นไฮเข้ามาเนี่ยไฟจะมาได้นะใช้การสลับไปสลับมาได้นี่ก็คือวงจรตรงนี้นะครับนี่คือวงจรมาตรฐานของวงจรไฟเข้าไล่แค่ตัวนี้เป็นก็ทำเงินได้แล้วนะส่วนตัวนี้เป็น R sense นะวงจรนี้มาก็จะผ่านฟิลนะครับฟิลเซนส์นะครับหรือ R sense นะครับเป็น R แบบชนิดหนึ่งนะครับเป็น R fill นะครับเอาไว้จับกระแสนะจับกระแสตรงนี้ชิปที่จับกระแสเนี่ยบางทีเวลาเราพลิกกลับด้านไปเนี่ยนะมันจะอยู่ตรงนี้แหละปกติแต่อันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่
มันจะไปอยู่อีกด้านหนึ่งเลยมันจะอยู่อีกด้านหนึ่งเห็นไหมแจ็คอยู่ตรงนี้แต่ชิปจ่ายไฟอยู่ตรงนี้เห็นไหมมันยาวเดินเส้นวงจรยาวมากเลยการคุมไฟคุมจากตรงนี้เลยตรงนี้นะครับนี่คือชิปคุมไฟชิปที่คุมมอสเฟตตัวนี้นะครับชิปที่เขาใช้คุมก็คือ BQ 800นะครับเป็นชิปตัวใหม่อีกเป็นตัวใหม่ขึ้นไปอีกนะครับ BQ 800นะเดี๋ยวพอมาถึงคลิปตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะไม่ได้พาไล่หรอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเปิดไดอะแกรมเลยนะก็เดี๋ยวมี Data Sheet นะครับไปศึกษาประกอบคราวนี้เรามาไล่ดูนะครับตั้งแต่ไฟเข้ามาเนี่ยนะครับมาถึงฟิลเนี่ยมันใช่อย่างที่เราพูดไหมนะครับมิเตอร์เช็คนะครับเช็คไฟบวกกันเลยนะครับบวกมา L ปลาย L ไม่ขาดจาก L มาขาเดนนะครับ L มาขาเดนได้จาก L เนี่ยมาขาเดนปุ๊บก็มาขาซอสนะครับแต่ขาเดนก็ไม่ได้ช็อตซอสนะครับนี่ไม่ช็อตนะอันนี้บวกนะครับอันนี้ขาซอสนะ N channel นะมีค่าตกค่อมนะครับมีค่าตกค่อมนะไหนตกค่อมไหมนะครับมิเตอร์ใหม่ยังไม่ชินนะครับไม่เป็นไรเมื่อกี้มันมีแล้วนะครับแสดงว่าจับไม่สนิทนะครับจากนี้มานี่ได้จากขาซอสมาขาเดนของอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยบัตรแบบนี้นะครับก็มาได้เนี่ยมันไม่น่าขาดหรอกมันสั้นๆแค่นี้ใช่ไหมมิเตอร์ไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยจากขาเดนอีกฝั่งหนึ่งมาฟิลได้ไหมนะครับก็วัดแบบนี้เลยนะครับมาฟิลได้ฟิลขาดไหมฟิลไม่ขาดตามหลักแล้วมันควรจะเปิดชิปได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยแต่ว่ามอสเฟตตัวนี้ทำไมมันวัดไม่ได้ผมจับไม่ดีนะผมจับที่ L ดีกว่าจับที่ L ได้เพราะว่าไอ้จับตัวนี้มันบางทีมันชิลมานะครับผมจับที่ L มอสเฟตไม่ได้ช็อตนะเนี่ยตัวนี้นะครับนะตามหลักแล้วเนี่ยปลายทางไม่ได้ช็อตลงกราวนะปลายทางฟิลมิเตอร์เช็คนะครับปลายทางฟิลไม่ได้ช็อตลงกราวเลยนะครับวัดที่ปลายฟิลนะครับปลายฟิลเทียบกราวเทียบขั้วลบนะปลายฟิลเทียบขั้วลบนะครับเขาไม่ได้ช็อตลงกราวถ้าเกิดโหลดฝั่งนี้เขาช็อตเนี่ยนะมันก็ควรจะบอกว่าช็อตแต่ว่าไม่ได้ช็อตแต่ไฟก็ไม่เข้าเครื่องนี้มีกลไกนะมีแยบยนต์ด้วยนะแยบยนต์ถ้าใครไม่เข้าใจนี่หลงทางเข้าป่าออกทะเลเลย นะเป็นกลไกที่ผู้ผลิตออกแบบมานะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับเขาฝังอยู่ในนี้นะครับเขาฝังอยู่ในตัวแจ็คนะครับฝังอยู่ในตัวแจ็คเพื่อป้องกันการใส่อะแดปเตอร์ที่ไม่ได้มาตรฐานเขาฝังอยู่ในนี้เขามีกลไกอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปต่อว่าเป็นกลไกอะไรนะสาเหตุที่ไฟไม่เข้าเครื่องเนี่ยมันมีกลไกอยู่ตัวหนึ่งในแจ็คตัวเนี้ยคือเขาไม่ทำงานนะครับนั่นเป็นเพราะว่าเวลาที่เราใช้ไปเนี่ยอะแดปเตอร์เราเนี่ยมันสึกนะครับมันเกิดสึกหรือการถูบ่อยนะครับเราเรียกว่ามันสึกอะแดปเตอร์เนี่ยถ้าเราไปซื้อมาจากตลาดนะส่วนหัวเนี่ยจะไม่เท่ากันเลยนะครับส่วนหัวจะไม่เท่ากันนะครับบางทีเราไปซื้อมาจากตลาดเนี่ยซื้อมาใส่ก็ไม่ชาร์จนะบางทีก็จะไม่ชาร์จนะเพราะว่ามันสัดส่วนไม่เท่ากันหรือมันไม่ตรงเขามีการป้องกันอยู่ด้านในตัวนี้เขาป้องกันไว้เขาทำมาล็อกเนี่ยจะต้องใช้ของชั้นเท่านั้นจะต้องใช้ของแท้นะครับแต่เนื่องจากว่าเวลาเราใช้ไปเนี่ยพลาสติกมันเริ่มสึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะสึกไปเห็นไหมให้ดูนะความหนาเนี่ยก็เกือบจะไม่เท่ากันแล้วแต่ด้านในผมดูแล้วด้านในก็สามารถมีไฟออกมาได้นะครับทุกอย่างถูกต้องเลยตัวนี้ขนาดว่าเราเสียบเข้าไปไฟยังเข้าเครื่องเลยถูกไหมนั่นหมายความว่า เสียบเข้าไปเนี่ยไฟยังเข้าเครื่องเลย
นั่นหมายความว่าการเสียบนะสมบูรณ์แล้วไม่ต้องขยับมันก็ทำงาน แต่ว่า แต่ว่ามันมีกลไกอยู่ตัวหนึ่งด้านในนะครับด้านในเนี้ยมันเป็นกลไกอยู่ตัวหนึ่งคือมันไม่ทำงานเพราะว่าเจ้าปลายตัวเนี้ยมันสึกแล้วไอ้ปลายตัวเนี้ยเวลาดันเข้าสุดเนี่ยมันไม่สุดแต่จริงๆมันแน่นแล้วแต่ว่ามันไม่กึ๊บถ้าตรงนี้ไม่กึ๊บกันดีเนี่ยมันจะมีอีกวงจรหนึ่งที่มันจะไม่ทำงานนะครับไอ้วงจรตัวนั้นเนี่ยก็คือเจ้าทรานซิสเตอร์เจ้ามอสเฟตตัวเล็กๆนั่นมอสเฟตตัวเล็กๆเนี่ยตัวนั้นนะครับเป็นวงจรควบคุมไฟอีกทีหนึ่งนะครับมันมีการซ้อนระบบเข้าไปโดยใช้อาศัยกลไกข้างในตัวนี้มาควบคุมมอสเฟตตัวนี้ในการดึงไฟบังคับนะสักตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าแจ็คเขาไม่ได้เสียนะหมายถึงตัวนี้เขาก็ไม่ได้เสียแต่ว่าอะแดปเตอร์ก็ไม่เสียแต่อะแดปเตอร์มันสึกลงมันไม่กึ๊บนะครับแต่มันก็แน่นมันความหมายมันเป็นอย่างนี้เอกสารตัวนี้นะครับเป็นรหัสนี้นะ LAK902P นะครับเลื่อนลงไปดูที่หน้า84นะครับเขาจะมีบอกเป็นวงจรที่เห็นแล้วอึ้งเห็นแล้วรับรองอึ้งหน้า81นี่แหละหน้า81นะครับนี่เขาซ่อนไว้อยู่นะครับซ่อนไว้นะครับเห็นชัดนะโอเคเดี๋ยวผมขอปิดหน้าต่างคอมเมนต์นิดนึงนะครับมันจะได้ไม่บังนะปิดหน้าต่างคอมเมนต์แป๊บเดียวชั่วคราวนะครับสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับให้ดูชัดๆนะครับตัวนี้คือฝั่งแจ็คอะแดปเตอร์นะครับแจ็คอะแดปเตอร์เนี่ยมันก็จะมี1กับ2เนี่ยเป็นบวกนะครับบวกมาไม่ใช่1นะบวกนะครับ2นะเป็นกราวนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้มีแยกอะไรให้เราเห็นชัดเจนขนาดนั้นในความหมายของเขาเนี่ยก็คือ1ก็คือบวก2ก็คือกราวนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะมีพิน3เข้ามาอีกนะครับพินที่3เนี่ยเขาจะเขียนมาแต่เขาก็ฆ่าทิ้งนะครับแต่เขาตั้งชื่อพินว่า adapter dead นะฮะ adapt dead นะครับ adapt dead หรือ adapt detect นะครับตรงนี้นะชื่อนี้จำไว้ชื่อนี้มาก็จะมาต่อกับทางนี้นะครับจริงๆมันจะต้องมันจะต้องต่อกันนะครับในความหมายที่เขาให้ไว้เนี่ยมันจะต้องต่อกันนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูจริงๆความหมายเนี่ยมันจะต้องต่อกันแบบนี้แหละนะครับนะแต่เขาลบออกหรือเขาละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับเขาไม่ให้เรารู้นะครับคราวนี้มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับสมมุติว่าถ้าตัวนี้มันต่อกันเนี่ยมันจะเกิดว่าอะไรขึ้นให้เราสังเกตนะไฟ19เวลาเราเสียบเข้ามาเนี่ยนะครับไฟ19เวลาเราเสียบเข้ามาเนี่ยตรงเนี้ยจะมีไฟทันทีแล้วนะเวลาเสียบเข้ามาไฟ19มีใช่ไหม19บวก AD pin นะครับตรงนี้มีผ่าน L มาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น19 V in ถูกไหมเปลี่ยนชื่อใหม่ผ่าน L มาเป็น19 V in ถามว่าถ้าเราเสียบไฟมาเนี่ยผ่าน L มาตรงนี้มีตรงนี้ก็ต้องมีถูกไหมเพราะมันเป็นไฟชื่อเดียวกันนะครับมันก็มีนะครับมันมีตัวต้านทานอยู่มันก็จะมีตัวต้านทานตัวหนึ่งนะเราเรียกว่าตัวต้านทานเขาเรียกว่าตัวต้านทาน pull up pull down นะครับ 49K หรือค่าเท่าไหร่ก็ได้นะครับประมาณสัก 100K อะไรก็ได้มันก็จะมา bias MOSFET N channel อยู่1ตัวนะ MOSFET ตัวเล็กๆนะครับ bias เลยนะสมมุติว่าถ้าไม่มีตัวนี้นะจะเกิดอะไรขึ้นสมมุติว่าถ้า adapter detect เนี่ยไม่ได้มาต่อตรงนี้นะจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดว่าวงจรตัวนี้ก็จะเป็นวงจรลอยก็แค่แบ่งแรงดันลงกาวนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับแบ่งแรงดันลงกาว 200K นะครับก็กลายเป็นวงจร voltage divider ตัวนี้ยังไงก็ทำงานนะมองดูยังไงเนี่ยเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาปุ๊บเขาทำงานทันทีเลยทำงานตุ้มนะ MOSFET bias ด้วยไฟบวกปุ๊บเกิดการกินกระแสขาเดนลงกราวไฟอะไรก็ตามที่อยู่ตรงเนี้ยที่อยู่ตรงขาเดนเนี่ยมันจะลงกราวทันทีถ้าเป็นตัวต้านทานพวกอัพพุดาวก็จะกินไฟเหลือ0 โวลต์นะครับกินทันทีแล้วไฟตัวนั้นชื่อว่าอะไรครับ
ACD ET นะครับหรือ AC Detect นะครับหรือไฟ Detect Adapter ให้รู้ว่ามนุษย์เนี่ยเสียบอะแดปเตอร์เข้ามาแล้วนะครับให้รู้ว่ามนุษย์เสียบอะแดปเตอร์เข้ามาแล้วนะมันเป็นกลไกก็เหมือนกับการบิดกุญแจในนาวาร่านั่นแหละนะครับคล้ายๆกันนะครับเป็นเหมือนกันไหมล่ะก็บอกแล้ว นะครับบอกแล้วว่าเหมือนกันคราวนี้ไฟตัวนี้มันคืออะไรล่ะไฟตัวนี้เราเรียกว่าไฟ Start Up Chip นะครับ Start Chip ตัว BQ นะครับไฟตัวเมื่อกี้ AC Detect AC Det AC DET คือไฟ Start Up Chip ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเขียนไว้ AC DET นะครับเป็นไฟ Start Up Chip นะครับเพื่อเปิดชิปนะเปิดชิปหรือเปิดการทำงาน IC ตัวนี้เวลาทำงานเสร็จเขาจะส่งสัญญาณไดร์ไปไดร์มอสเฟตทั้ง2ตัวนะแบบนี้นี่คือความหมายตรงนี้นะครับมันก็จะมีมอสเฟตอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่ามอสเฟตผมเขียนเป็นทรานซิสเตอร์นะครับผมเขียนไว้ตรงนี้นะผมจะเขียนไว้ตรงนี้เดี๋ยวนะนั่นต้องมาทางนี้ เห็นไหมจุดสตาร์ทนี่สำคัญนะครับมอสเฟตเมื่อกี้ N channel ผมเขียนว่าเป็นทรานซิสเตอร์ดึงไฟลงกราวใช่ไหมอันนี้ถ้าเปรียบเสมือนกับมอสเฟตก็คือเกตเดรนซอสนะครับแบบนี้เขาต่อแบบนี้อยู่ไฟตรงนี้ชื่อว่า ACDET นะครับ ACDET นะไฟ ACDET ได้มายังไงนะครับไปดูนะครับไฟ ACDET เนี่ยได้มาจากตัวต้านทาน19โวลต์นะครับตัวต้านทาน19โวลต์นะตัวต้านทาน 49K 400K นะครับต่อให้นะครับส่วนหนึ่งก็divider ลงกราวอีก 200K นะโดยประมาณนะครับก็กลายเป็นวงจร voltage divider นะครับวงจรก็จะเป็นแบบนี้19โวลต์มีทันทีผ่านตัวต้านทานผู้อัพผู้ดาวก็มี19โวลต์ถ้าไม่มีตัวนี้แต่เผอิญวงจรมากลายเป็นวงจรvoltage divider มันก็แบ่งกระแสส่วนหนึ่งลงกราวไป 200K ตุ้งแรงดันจึงลดถูกไหมแรงดันลดกลายเป็นวงจร voltage divider คำนวณจากสัดส่วนตัวต้านทานได้สัดส่วน2 ต่อ 5นะครับ2 ต่อ 5นะครับก็ตีไปว่ามันแรงดันจะหายไปประมาณสัก2 ต่อ 5สมมติว่ามีเงินสัดส่วนเวลาคำนวณไปคำนวณกันได้เลยนะตามสูตรแต่ว่าเราติ้งต่างว่าตัวนี้จะมาประมาณสัก8โวลต์นะครับ19โวลต์ถูกหันส่วนหนึ่งก็เหลือ8โวลต์จะเข้าปึ๊กตัวนี้นะหรืออาจจะไม่ได้8ก็ได้อาจจะได้ประมาณสัก2โวลต์หรือ 2.6 นะครับเพราะว่าสเปคเขาอาจจะแบบทำงานที่ 2.6 หรือไม่ต่ำกว่า 2.6 นะอาจจะ 2.6 ถึง8โวลต์นะครับได้นะครับ 2.6 ถึง8โวลต์ AC Detect มาเนี่ยถ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้หรือมอสเฟตเมื่อกี้เขาไม่ทำงานเนี่ยไฟ AC Detect จะทำงานทันทีนะครับชิปตัวนี้จะเปิดการทำงานไฟจะข้ามฝั่งนะมีเท่านั้นเองนะครับตัวที่บังคับอยู่ก็คือตัวนี้นะครับตัวที่บังคับอยู่ก็คือเจ้ามอสเฟตตัวเล็กๆตัวนั้นเขาบังคับอยู่นะครับเขาบังคับไฟที่เกี่ยวกับ AC Detect โดยเฉพาะเลยนะครับถ้าเราจะวัดว่าถ้าเราเสียบที่ชาร์จเข้ามาเนี่ยถ้าเราจะวัดว่าไฟ AC Detect เนี่ยมันเป็น High หรือเป็น Low อยู่ณตอนนั้นเราก็วัดดูที่ตำแหน่งขาเดรนนะครับขาเดรนของ MOSFET ก็คือสมมุติว่าถ้าเป็น MOSFET แบบนี้นะเราเรียกว่า SOT 23 SOT 23เนี่ยมาตรฐานก็คือขา1ขา2นะครับขา3แต่เวลาผมท่องผมจะไม่ได้ท่อง1 2 3อย่างนี้หรอกนะครับผมจะไม่จำผมจะจำเป็นสามเหลี่ยมถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะคือขาเบขา B ขาเบสB C E ผมจำแค่นี้ B C E ถ้าเป็น MOSFET ก็คือ Gate Drain Source
นะแล้วเราก็ไปจำแนกว่ามันเป็น NPN หรือ PNP อีกทีหนึ่งนะจากนั้นก็เราก็อ๋อนะครับตัวนี้เป็น N channel นะครับ N channel N channel เนี่ยเขาใช้ขาเดนเนี่ยเป็นขารับไฟนะครับขาเดนก็คือจุดสามเหลี่ยมนะจุดสามเหลี่ยมยอดสามเหลี่ยมก็คือตรงนี้นะครับก็คือเราก็วัดที่จุดสามเหลี่ยมได้นะว่าตอนนั้นอ่ะไฟมันมีไฟหรือไม่มีไฟนะครับแล้วสมมุติว่าแล้วเขาจะทำไมนะครับสมมุติว่าตัว19โวลต์เนี่ยมันจ่ายเข้ามาเนี่ยมันก็ทำให้มอสเฟตตัวนี้ทำงานทันทีเลยนะเนี่ยเห็นไหมมอสเฟตตัวเนี้ยนะครับทำงานทันทีเพราะว่าอะไรไฟมันไบอัสแล้วเนี่ยไฟตรงนี้ก็ไม่ได้มีไฟสักทีหรอกนะครับไฟตรงนี้ผมอาจจะลัดสเต็ปนะผมอาจจะลัดสเต็ปไปนิดนึงนะครับผมอธิบายลัดสเต็ปนะครับก็คืออันนี้เป็น AC detect นะถูกแล้วนะครับ AC detect การที่เขาดึงเนี่ยเขาก็ดึงตรงนี้แหละถูกแล้วแต่ว่าไอ้ค่าตรงนี้มันจะไม่ตรงนะก็คือ AC detect มันจะอยู่หน้า84นะครับตรงนี้เป็นไฟบังคับนะไฟบังคับนะเดี๋ยวคงต้องเขียนใหม่ไปดูหน้า84นะครับก็จะงงนิดนึงนะครับมันเป็นวงจรซับซ้อน84มานะครับมุ่งเป้าหา AC detect นะครับเจอยังนะครับเจอแล้วนะครับมาหน้า84มุ่งเป้าหา AC detect อยู่ตรงนี้ AC detect หรือ AC det เนี่ยจะทำหน้าที่เปิดชิปพอเปิดชิปปั๊บชิปเนี่ยจะส่งสัญญาณนะครับส่งสัญญาณตัวนี้นี่ CMSRC เนี่ยส่งตัวนี้ส่งสัญญาณ AC drive นะครับไหนล่ะ AC drive มีไหมบางทีเขาก็จะซ่อนๆอยู่นี่เจอแล้วนะครับนี่ส่งสัญญาณ AC drive นะครับขา4พอเวลาที่เขาทำงานตุ้มเนี่ย AC drive จะส่งไฟออกไปเปิดขาเกตขึ้นเปิดขาเกตไฟถึงข้ามนะครับก็จะทำงานได้สมบูรณ์ไฟตัวนี้คือพระเอกเลยนะของการที่ไฟไม่เข้าเครื่องจะต้องมาเช็คเลยนะครับสำหรับแล็ปท็อปนะ AC detect ได้มายังไงนะครับนี่ไงได้มาจาก19โวลต์ผ่านตัวต้านทาน0โอห์มมา2ตัวนะครับแล้วก็ผ่านตัวต้านทานผู้อัพผู้ดาว1ตัวเข้าไปนะครับเขาได้มาจาก 42K แบ่งแรงดัน R2 ลงกราวเท่าไหร่ 66K ตัวหนึ่งเท่าไหร่ตัวหนึ่ง0โอห์มตัวหนึ่ง 66K แบ่งแรงดันประมาณนี้AC detect ได้มาจาก66K นะตัวนี้ 66K นะครับเนี่ยแล้วจุดตรงนี้แหละนะครับมันถูกดึงไว้นะครับถูกดึงไว้จุดตรงนี้ถูกดึงไว้ด้วย MOSFET นะครับตัวเล็กๆเมื่อกี้นะครับตรงนี้เป็นไฟที่สามารถดึงให้กลายเป็น0โวลต์ได้นะแล้วก็ไปดูหน้า81อีกเหมือนเดิมนะครับหน้านี้นะครับให้ดูนะ AC detect เนี่ยมันถูกดึงอยู่นะถูก MOSFET ตัวเล็กๆดึงอยู่ด้วยไฟ AC adapted นะครับด้วยไฟ adapted นะชื่อจะไม่เหมือนกันนะด้วยไฟบังคับตัวเนี้ยนะครับดึงไว้ยังไงก็กลายเป็น0โวลต์ตลอดอยู่แล้วจะไม่กลายเป็น0โวลต์ได้ยังไงมันจะต้องมีวงจรเข้ามาดึงช่วยดึงไฟตัวนี้ให้หายไปด้วยนะเราเรียกว่าชั้นที่2ไฟตรงนี้จะเป็นไฮก็ต่อเมื่อ MOSFET ตัวนี้ไม่ทำงาน MOSFET ตัวนี้จะไม่ทำงานก็ต่อเมื่อแรงดันตรงนี้ขาเกตกลายเป็น0โวลต์แล้วมันจะกลายเป็น0โวลต์ได้ยังไงมันก็ต้องอาศัยเส้นทาง Adapted เนี่ยนะครับที่ฝังเข้ามาอยู่ในแจ็คนะประเด็นสำคัญคือเข้าประเด็นแล้วประเด็นสำคัญคือมันจะต้องอาศัยไฟนะครับที่ฝังอยู่ในตัวโครงสร้างของอะแดปเตอร์ที่ฝังอยู่ในตัวโครงสร้างอะแดปเตอร์เนี่ยขั้นเทพถึงบอกว่าขั้นเทพไง นะครับถึงบอกว่าขั้นเทพเวลาที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะมีกลไกอยู่ตัวหนึ่ง
นะครับกลไกตัวนั้นแหละจะมาแตะนะครับเวลาเราเสียบเข้าไปมันจะมีกลไกอยู่ตัวหนึ่งกลไกตัวนั้นน่ะนะครับจะมาแตะนะฮะแตะที่ adapt date เนี่ยให้ลงกราวเข้าใจความหมายไหมแตะที่ adapt date เนี่ยให้ลงกราวนะลงกราวพอเราเสียบเข้ามาปุ๊บไฟจะกลายเป็น0 โวลต์เลย adapt date เนี่ยนะเพราะว่าไฟตรงนี้มันเป็นไฟบังคับไงไฟจะกลายเป็น0 โวลต์เพราะว่า adapt date เวลาเราเสียบแจ็คเข้ามาเนี่ยแจ็คขั้วลบจะมาแตะที่ adapt date แล้วลงกราวพอลงกราวปุ๊บไฟตรงนี้จะกลายเป็น0 โวลต์MOSFET ตัวนี้ไม่ทำงานไฟ adapt date ตัวไฟ AC date เนี่ยจริงๆจะต้องพุ่งขึ้นมานะครับเขาต้องการให้ไฟเนี่ยเหมือนกับว่าตรวจสอบการทำงานแจ็คนะครับว่าแจ็คชำรุดหรือไม่ใช่แจ็คของ Acer แท้ไหมนะครับสำคัญนะครับสำคัญเขาฝังอยู่ในโครงสร้างนะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาทำให้ไฟข้ามกันนะครับเรามาทำให้ไฟข้ามกันตัวผมเขียนทรานซิสเตอร์อยู่ตรงนี้นะก็คือตัว MOSFET เมื่อกี้นะครับมันได้ไฟมาจากตัวทหารอีกตัวหนึ่งนะครับส่วนที่2ก็แบ่งแรงดันลงกราวนะครับเป็น R2 เป็น R1 นะครับแบ่งแรงดันลงกราวนะครับก็คือดึงมันจะทำหน้าที่ดึงไฟ adapt date ในลงกราวนะครับก็อยู่ในเส้นทางนี้ดึงลงกราวเวลาเราเสียบแจ็คเข้ามาเนี่ยแจ็คตรงนี้จะทำหน้าที่มาบังคับให้ไฟตรงนี้ดึงลงกราวที่แจ็คนะครับนี่คือความโปรเฟชชั่นอลของมันพยายามเวลาเราเสียบเข้ามาถ้าแจ็คแน่นนะถ้าแจ็คแน่นเนี่ยมันจะกึบกับกึบกับวงจรที่อยู่ตรงนี้ดึงไฟตรงนี้ลงเลยอัตโนมัติพอดึงลงอัตโนมัติเนี่ยMOSFET ตัวนี้จะไม่ทำงานแล้วนะพอไม่ทำงานไฟตรงนี้ก็เด้งขึ้นมาไฟ 2.6 โวลต์ถึง 8 โวลต์ก็จะเด้งขึ้นมาจึงทำให้ชิปตัวนี้ได้รับรู้ว่าขา AC date เนี่ยมีไฟเขาก็ทำงานนะครับวงจรค่อนข้างไม่สวยนะวงจรค่อนข้างไม่สวยเดี๋ยววาดใหม่นะครับไม่ยอมไม่ต้องวาดใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวทุกท่านจะเสียเวลาคล้ายๆว่าเดี๋ยวมี Data Sheet ให้ศึกษานะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดใต้คลิปนะเนี่ยจุดตรงเนี้ยโปรเฟชชั่นอลมากนะครับมันฝังอยู่ในโครงสร้างตัวนี้เลยนะครับฝังอยู่ในโครงสร้างตัวนี้เวลาเราเสียบเข้ามาเนี่ยมันจะดึงไฟตรงนี้ให้เชื่อมกันดึงลงกราวเลยนะครับลองดูนะเนี่ยเส้นอาจจะเล็กหน่อยไหมนะครับเดี๋ยวเรามาบังคับไฟนะครับบังคับไฟให้เข้าอันนี้คืออะแดปเตอร์นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไม่ใช้อะแดปเตอร์นะครับผมจะไม่ใช้อะแดปเตอร์เพราะว่ามันจำกัดกระแสไม่ได้นะครับเพราะว่าผมใช้ตัว power supply เอานะครับผมจะจำกัดกระแสจำกัดความเสียหายไว้อยู่ที่500 มิลลิแอมป์นะครับเผื่อเวลาจิ้มผ้าจิ้มอะไรแบบนี้นะให้ดูนะครับดูขั้นตอนนะครับว่ามันมีความผิดพลาดอยู่แต่ว่าอันเนี้ยเราสามารถแก้ไขได้เราสามารถแก้ไขโดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแจ็คก็ได้นะครับเพราะว่าแจ็คตัวนี้รู้สึกจะไม่มีอะไรและหายากนะครับเราแก้ไขโดยที่เราไม่ต้องบายพาสMOSFETเลยนะครับไม่ต้องจำลวดนะไม่เอานะเรามีความโปรเฟชชั่นอลเราจะทำแบบเนียนๆเลยนะครับแต่เราก็จะแฮกนั่นแหละแต่เราก็จะทำเนียนๆทำเนียนๆเลยนะเห็นไหมเห็นนะโอเคเห็นชัดนะครับชัดเจนเดี๋ยวเราจะทำเนียนๆเลยนะครับ
บวกลบถูกต้องนะครับบวกลบถูกต้องตุ๊ดมาเปิดไฟเข้ามาครับปึ๊บนะครับไฟไม่เข้าเครื่องอยู่แล้วนะครับแต่ไฟมาที่อะแดปเตอร์แล้วนะครับเนี่ยคือไฟมาแล้วนะครับไฟมาแล้วนะไฟมาที่อะแดปเตอร์แล้วไฟมาที่ L ไฟมาที่ขาเดรนของ MOSFET แล้วแต่ไฟยังไม่ออกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับยังเลยกลายเป็น0นะครับคราวนี้มันเกี่ยวกับว่าโครงสร้างข้างในเนี่ยเขาไม่กึ๊บนะครับไม่กึ๊บไฟขาเกตของไอ้เจ้าทรานซิสเตอร์ตัวเล็กๆตัวนั้นลงกล่าวเขาไม่กึ๊บพอเขาไม่กึ๊บเนี่ยไฟขาเกตนะครับพอเขาไม่กึ๊บไฟขาเกตก็เป็น5โวลต์พอไฟขาเกตเป็น5โวลต์ก็แสดงว่าไฟขาเดรนจะต้องเป็น0โวลต์ถูกไหมเพราะว่า N channel อันนี้ก็คือไฟขาเดรนนะครับไฟขาเดรนกลายเป็น0โวลต์นะครับไฟขาเดรนกลายเป็น0โวลต์นะครับอันนี้คือ MOSFET เขาเรียกว่า MOSFET เช็คการเชื่อมต่อนะครับคราวนี้ผมจะลองลัดวงจรนะครับลัดวงจรขาเบสนะครับซึ่งตอนนี้ขาเบสเนี่ยขาเบสมันเป็น5โวลต์อยู่ผมจะลัดวงจรขาเบสลงกราวนะครับเดี๋ยวผมก็เตรียมสายมานะครับช่องนี้มีการลัดวงจรบ่อยเหลือเกินช่องนี้ลัดวงจรบ่อยนะครับเดี๋ยวผมจำไว้ตรงนี้นะครับผมจะจำขาเกตลงกราวนะวิธีการจำขาเกตลงกาวผมเนี่ยผมก็จะเตรียมแหนบนะครับแล้วก็ผมก็มาคลิกปากกาวนะครับแล้วผมก็จะอันเนี้ยไปจับขาผมก็จะไปจำที่ขาเบสหรือขาเกตของ MOSFET ตัวนั้นนะครับแล้วจากนั้นมิเตอร์ตัวที่ท่านเห็นเนี่ยมิเตอร์ตัวเนี้ยมิเตอร์ตัวเนี้ยผมจะจับไฟเอาพุท19โวลต์นะครับเขาจะพุ่งออกเลยนะครับใครดูนะดูนะไฟมาแต่ไฟยังไม่ข้ามนะไฟยังไม่ข้ามเพราะอะไรนะครับเพราะว่าขาเกตมีไฟจึงทำให้ไฟขาเดนไม่มีไฟนะครับจากนั้นผมจะลัดวงจรนะครับโดยการเอากราวเนี่ยมาจับที่ขาเกต3 2 1ไฟเข้าแล้วเห็นยังไฟเข้าแล้วนะครับแต่ว่าเขาไม่เจอแบตนะครับเขาไม่เจอแบตเขาเจอนั่นแหละแต่ว่าเหมือนกับยังไม่ได้เชื่อมต่อเข้าเคสสมบูรณ์ตอนนี้ไฟข้ามแล้วนะไฟข้ามแล้วนะครับไฟข้ามแล้วเนื่องจากว่าผมจำกัดกระแสไว้ไงนะครับอีกทีนะตอนนี้คือไฟยังไม่ข้ามนะครับไฟยังไม่ข้ามนะผมลัดวงจรขาเกตลงกราวไฟข้ามแล้วนะครับแต่ไม่ได้ข้ามเต็มนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้ต่อกับเครื่องฐานไบออสก็ไม่ได้ใส่แบตก็กลายเป็น0โวลต์อยู่นะครับก็คือมันล็อกดาวน์ทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเราเคลียร์วงจรตรงนี้เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราไปประกอบนะครับก็ไฟก็เข้าเครื่องเลยตัวนี้นะถ้าเปิดเครื่องติดไฟก็เข้าเครื่องเลยนะครับแล้วเครื่องก็จะชาร์จปกติเลยนะครับประมาณนั้นนะครับนี่ก็คือแนวทางนะครับเดี๋ยวทบทวนนะครับเดี๋ยวทบทวนนะเดี๋ยวปิดแล้วนะครับเดี๋ยวปิดแล้วเพราะว่ามันเป็นไฟสูงครับอันตรายอยู่นะครับทำให้ดูสดๆก็อันตรายนะเดี๋ยวผมจะประกอบอยู่ในเครื่องนี้แหละนะครับประกอบทำอยู่ในนี้เลยเดี๋ยวอธิบายเป็นบล็อกไดอะแกรมอีกทีนะครับเดี๋ยวได้เข้าใจเดี๋ยวจะวาดสวยๆเลยเดี๋ยววาดสวยๆให้เป็นแบบนี้อันนี้ก็คือแจ็คบวกแจ็คลบเข้ามาใช่ไหมมาปุ๊บผ่าน L นะครับผ่าน L มาเป็น MOSFET ตัวที่1นะครับเป็น MOSFET N channel นะN channel ผมเขียนแบบนี้นะ
MOSFET ตัวที่2ก็เป็น N channel นะครับแต่จะอยู่กับด้านกันนะครับแล้วก็เป็นตัวต้านทาน R field นะครับ0 โอห์มนะครับจากนั้นก็จะเป็นชุดไฟ19 โวลต์นะครับคอมพิวเตอร์จะเอาไปใช้จากจุดนี้เป็น19 โวลต์นะครับจากจุดนี้เลยเราเรียกว่าไฟเมนนะครับเจ้าชิป BQ 800เนี่ย BQ 800นะครับดูคอนเซปต์นะจะมีขาหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่า ACD ET นะครับแล้วก็จะมีส่งสัญญาณไดร์นะครับไปได้ขาเกตเขาจะเป็นตัวเปิดเปิดการทำงานเขามีกราวเขามีไฟเลี้ยง V-in นะครับไม่ยากเปิด Data Sheet Search Google ก็เจอ BQ 24800นะครับ BQ 24800 AC Detect เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยจะได้มาจากไฟที่ผ่านตัวนี้มานะครับส่วนหนึ่งก็ลงกราวนะครับเป็นวงจรแบ่งแรงดันนะครับได้กี่โวลต์นะครับมันจะอยู่ทักประมาณ 2.6 ขึ้นไปนะ 2.6 โวลต์อัพนะครับตรงนี้ก็ประมาณ400K นะครับตรงนี้ก็ประมาณสักเท่าไหร่ 200K นะครับจุดตรงนี้สำคัญสามารถดึงให้กลายเป็น0 โวลต์ได้เขาเอาอะไรมาดึงนะครับวิธีการที่เขามาดึงเนี่ยเขาดึงลงกราวโดยใช้ MOSFET นะครับดึงจากจุดตรงนี้เขาใช้อะไรมาดึงนะครับเขาก็ใช้ตัวต้านทานนั่นแหละนะครับผู้อัพผู้ดาวมาดึงออโต้เลยนะครับเป็นประมาณสัก 400K เหมือนกันดึงออโต้เลยส่วนหนึ่งก็ลงกราวนิดหน่อยนะครับประมาณ 66K ใช่ไหมเมื่อกี้วงจรตรงนี้ถ้าเราเดินวงจรแบบนี้นะเสียบไฟเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็น0 โวลต์อยู่แล้วตลอดเลยเสียบยังไงเข้ามาก็0เสียบยังไงเข้ามาก็0เพราะอะไรครับเสียบเข้ามาตรงนี้มีไฟตรงนี้ทำงานดึงไฟลงกราวตรงนี้พยายามจะมีไฟแต่กระแสน้อยไงมันก็สามารถกลายเป็น0 โวลต์ได้มันก็ลงกราวกลายเป็น0 โวลต์ตรงนี้ก็0 โวลต์ตลอดจึงไม่เกิดการทำงานหรือเกิดการชาร์จคราวนี้ลูกค้าก็ให้เบาะแสว่าลูกค้าขยับนะครับมันก็ทำงานพอขยับเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันจะมีวงจรอยู่ตัวหนึ่งที่ดึงไฟจากตรงนี้ไปดึงไฟขาเบสเนี่ยไปดึงไปต่อให้กราวนะครับอันนี้เป็นกราวนะทันทีที่เราเสียบแจ็คเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดสวิตช์กดลงนะสวิตช์กดลงอีกชั้นหนึ่งนะกดลงตรงเนี้ยเนี่ยเป็นสวิตช์แมคานิกนะเป็นแมคานิกกลไกที่เป็นธรรมดาเสียบเข้าไปปั๊บมันกดลงพอกดลงเนี่ยแผ่นกราวจะมาเชื่อมกับขาเบสวงจรที่เดินไปขาเบสเนี่ยมันก็จะมีถ้าใครสังเกตดูนะครับถ้าใครสังเกตดูตรงนั้นน่าจะมีเส้นวงจรที่ไปอยู่เห็นไหมเส้นวงจรที่ฝังเข้าไปด้านใต้เห็นไหมครับตัวนี้แหละเส้นขาเบสเนี่ยนะครับวัดดูแล้วเนี่ยสามารถมาแตะกับไอ้ตัวนี้ได้นะไอ้แตะกับไอ้ฝั่งนี้ได้แต่ฝั่งนี้ก็ไม่ใช่กราวนะไม่ใช่กราวโดยตรงเป็นกลไกนะครับเป็นกลไกเมื่อเวลาเราเสียบเข้ามาเนี่ยจะเกิดการผลักการผลักออกหรือเสียบเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะถลนมาทับกันนะครับถลนมาทับเนี่ยจึงทำให้ขาเบสเนี่ยแตะกราวได้พอแตะกราวได้เนี่ยจึงทำให้ไฟตรงนี้กลายเป็น0 โวลต์เวลาเราเสียบเข้ามานะตรงนี้0 โวลต์พอตรงนี้0 โวลต์ถามว่าตรงนี้ทำงานไหมไม่ทำงานถูกไหมไม่เห็นคอมเมนต์โอเคนะครับสวัสดีครับอาจารย์อยากซ่อมไล่วงจรอิเล็กทรอนิกส์เก่งอาจารย์ต้องเรียนรู้อีกกี่ปีโอ้ยเรียนรู้ได้ทุกวันครับพี่นัทไม่ต้องห่วงเรียนรู้ได้ทุกวันเริ่มจากทรานซิสเตอร์กับตัวต้านทานผู้อัพผู้ดาวเท่านั้นเลยนะครับไม่มีอะไรเลยเท่านั้นจริงๆนะครับเมื่อกี้สวิตช์
เวลาเราเสียบแจ็คเข้ามาเนี่ยสวิตช์มันจะมาดูนกันนะครับมันจะเป็นกลไกแมคานิกที่อยู่ในเวอร์ชั่นของไอ้แจ็คตัวนี้มันมีความล้ำนะเขาฝังความล้ำมาด้านในใครไม่สังเกตจะไม่เห็นฝังปุ๊บมันจะกดพอกดลงเนี่ยกราวจะมาแตะขาเบสหรือวงจรขาเบสนะลากไฟตรงนี้ลงกราวไปเลยพอลงกราวทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็น NPN หรือ MOSFET N channel ขาเกตหรือขาเบสกลายเป็น0โวลต์ตรงนี้ไม่ทำงานพอไม่ทำงานตรงนี้ก็กลายเป็นว่ากระแสไม่ถูกกินแล้วนะครับพอกระแสไม่ถูกกินกระแสก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนเต็มนะครับพูดง่ายๆคือก็มีไฟนั่นแหละก็กลายเป็นว่ามีไฟขึ้นมาสวิตช์แมคานิกที่อยู่ในสวิตช์เนี่ยเขาไม่ทำงานนะครับคือเขาชำรุดนั่นเพราะว่าแจ็คหัวชาร์จเวลาเราใช้ไปมันสึกเรื่อยๆแล้วมันก็โปรเทปอีกเข้าไปอีกนะมันโปรเทปคือมันป้องกันต่อให้เราไปซื้อหัวดีมาถ้าตำแหน่งบากไม่ตรงกับของที่เขามีอยู่หรือทำเอาไว้มันก็มีแนวโน้มว่าจะใช้ไม่ได้นะครับวิธีการนี้ก็คือว่าเราก็บังคับครับเนื่องจากว่ากลไกตรงนี้เขาใช่ไหมเขาแต่วงจรเหล่านี้เขาทำงานได้วิธีการคือเราก็ทำยังไงเราก็รัดวงจรตรงนี้ลงกราวไปเลยนะฮะแต่เราต้องทำเนียนนะเราอย่าลากสายให้เขารู้ เราอย่าลากสายให้เขารู้เราต้องขั้นเทพเราก็ต้องรู้สึกว่าเขาจะไม่ได้มีตัวต้านทานอะไรเลยนะครับรู้แล้วนี่นะครับนี่ไงขั้นเทพจากเดิมตรงเนี้ยมันควรจะเป็น66โอห์มใช่ไหม66K เราก็เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ใหม่เลยกลายเป็นตัวต้านทาน0โอห์มเข้ามาใส่หรือบัตรกีต่อลวดแล้วก็แต้มตะกั่วมันมนเข้าไปให้ไม่เห็นมันจะทำให้ไฟตรงนี้กลายเป็น0โวลต์ตลอดเวลาพอเป็น0โวลต์ตลอดเวลาตรงนี้ไม่ทำงานพอไม่ทำงานตรงนี้ก็จะทำงานนะครับนี่คือเรียบร้อยเพราะกลไกตรงนี้เขาแค่เอาไว้เช็คอะแดปเตอร์ว่าเป็นของแท้เปล่าของดีเปล่าไม่สึกไม่หลอใช่ไหมแต่ว่าอะแดปเตอร์ของเราที่เรามาเสียบเนี่ยมันไม่สึกไม่หลอจริงนะครับไฟมันเข้ามาได้นี่ไฟมันเข้ามาจนถึงนี้เลยเพราะฉะนั้นวงจรนี้แฮกแล้วไม่ส่งผลเสียหายกับระบบเราก็แค่เปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้นะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นี่ตัวต้านทาน R2 เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นี่ R2 จะอยู่ตรงนี้เนี่ยนั่นแหละเราก็เอาตัวนั้นออกแล้วใส่ตัวต้านทาน0โอห์มเข้าไปหรือลวดแต้มนะครับก็จบเลยก็ประกอบได้นะครับก็เดี๋ยวผมน่าจะทำในคลิปนี้เลยละมั้งนะครับก็จะได้ให้เห็นสดๆกันไปเลยนะครับแฮกได้ครับแฮกได้นะครับเดี๋ยวผมทำเลยนะครับทำเลยอันนี้ก็คือแนวทางนะครับแนวทางนี่คือความรู้ทั้งนั้นเลยนี่คือวงจรอยู่บนเรือนไม้ก็เป็นหลักการนี้นะไม่ใช่ว่ามีนะมีวงจรขโมยไฟขาเบสเราเรียกว่าวงจรขโมยไฟขาเบสนะอันเนี้ยนะครับวงจรขโมยไฟเนี่ยมันเป็นวงจรที่ขัดแย้งกันอยู่มันขโมยไฟตัวนี้มาขโมยตัวนี้ได้จะไม่ให้ตัวนี้ขโมยตัวนี้ได้เราจะต้องขโมยไอ้ตัวนี้ก่อนชิงเตะขาชิงเตะพามามันก่อนนะครับเข้าใจไหมชิงเตะมันก่อนบังคับให้มันลงกาวซะตรงเนี้ยเพราะว่ามันใหญ่สุดไงมันใหญ่สุดเราต้องมาดึงขาเบสนะครับเพราะว่าเราไปแฮกอะไรแบบนี้จำลงกาวตรงนี้จำลงกาวไม่ได้นะเพราะว่าตรงนี้จะต้องมีไฟนะมีไฟตรงนี้ถึงทำงานเขาจะส่งชาร์จปั๊มออกไปนะครับอันนี้เขาทำงานแล้วแต่ว่าเนื่องจากว่าแบตแรงดันไม่ออกนะครับเราจะต้องใช้เขาเรียกว่าไปประกอบนะครับไปประกอบแล้วก็ลองเปิดดูก็เหมือนกับแต่แบตตอนแรกมามีไฟนะมันก็ว่าพอถอดออกมานะครับถอดออกมาแล้วเหมือนกับผมก็พยายามตรวจซ่อมไปนี่แหละกลายเป็นว่าตอนนี้เขาไม่ปล่อยออกมาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้ช็อตนะแต่ว่าตัวนี้ไฟยังเต็มอยู่คิดว่าเขาล็อกนะ BMS เขาล็อกแต่ว่าเขารอให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสตาร์ทขึ้นมาได้จากนั้นคอมพิวเตอร์เนี่ยจะส่งสัญญาณไปสื่อสารใน BMS ที่อยู่ในนี้
พอส่งสัญญาณไปสื่อสารว่าคอมพิวเตอร์พร้อมแล้วเนี่ยตัวนี้เขาจะเปิดการทำงานออกมาไฟชาร์จถึงจะเข้าไปนะครับเราจะต้องทำไฟจุดตรงนี้ก่อนนะครับเราจะต้องทำไฟจุดตรงนี้ก่อนนะทำไฟปุ๊บเข้าไปเนี่ยในวงจรตรงนี้ทำไฟเข้าไปเนี่ยเขาถึงจะสตาร์ททำงานขึ้นมาได้เดี๋ยวผมลองดูนะครับให้ดูนะครับอันนี้ก็คือทรานซิสเตอร์หรือมอสเฟตตัวที่ขโมยไฟเขาขโมยไฟตัวต้านทานตัวนี้ตัวต้านทานตัวนี้ได้มาจากตัวต้านทานตัวนี้นะครับได้มาจากตัวนี้นะครับตัวต้านทานตัวนี้ก็ได้มาจาก2ตัวนี้เป็น0 โอห์มนะเป็นตัวต้านทาน0 โอห์มนะครับ0 โอห์มเขาใช้0 โอห์ม2ตัวมามันจะมีตัวที่เชื่อมกันแล้วก็มาทางนี้อันนี้เป็นแบบหลายเคเลยหลายเคมาปุ๊บเนี่ยอยู่ใต้ท้องตรงนี้อยู่จุดตรงนี้มันก็จะมีจุดอยู่ทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งนะอันนี้แหละคือไฟ AC Detect หรือ AC DET นะครับจุดตรงนี้นะสำหรับรุ่นนี้อันนี้คือ R2 ที่แบ่งแรงดันขาเบสตัวทรานซิสเตอร์ที่ขโมยไฟลงกาวนะคือ R2 เนี่ยตรงนี้แหละเราเปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้เปลี่ยนเป็น0 โอห์มนะเราก็บัดกีย์ออกครับบัดกี้ออกแล้วหยดตะกั่วลงไปเลยหยดหนึ่งหรือใส่ลวดก็ได้นะจะไม่มีใครรู้เลยนะครับสังเกตว่าขาเบสเนี่ยขาเบสเขาชี้มาด้านใต้อะแดปเตอร์นะครับเขามาอยู่ที่ตัวนี้เลยนะเนี่ยดูนะขาเบสเนี่ยเขาจะมาชี้ที่ตัวนี้นะเห็นไหมขาเบสมาที่กลไกสวิตช์เวลาที่เราเสียบอะแดปเตอร์มาเนี่ยมันจะมีกลไกอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเสียบให้ดูเลยนะครับผมเสียบให้ดูนะเดี๋ยวได้เห็นชัดๆแบบได้ประสบการณ์นะครับเวลาผมเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะต้องมีการกดกันนะครับกดปุ๊บไอ้ตัวนี้จะต้องลงกราวนะเวลาเสียบเข้าไปเนี่ยตามหลักแล้วไอ้ตัวนี้จะต้องลงกราวเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยขาเบสไม่ได้แตะกาวเลยอันนี้คือกาวนะเนี่ยกาวเนี่ยพอเสียบเข้าไปขาเบสไม่ได้แตะกาวคือมันไม่เชื่อมกันเวลาเขาเรียกว่ามันจะต้องมาดุลอีกนิดนึงมันจะต้องมาดุลอีกนิดนึงมันใกล้จะเชื่อมกันละมันใกล้จะเชื่อมกันละนิดนึงนะครับแต่มันไม่เชื่อมนะครับแต่ว่าอะแดปเตอร์ก็ไม่ได้เสียด้วยนะปัญหาคือเนี่ยเขาเรียกว่ากลไกที่อยู่ข้างในเจ้าสวิตช์ขั้นเทพเนี่ยเราเรียกว่าสวิตช์ขั้นเทพหามานานแล้วนะครับในที่สุดก็เจอเครื่องที่ทำให้ผมรู้ว่าไอ้สวิตช์เดี๋ยวนี้มันมีสวิตช์กลไกขั้นเทพนะครับสวิตช์กลไกขั้นเทพมากลายวงจรเขาไม่โกหกเรานะครับลายวงจรเขาวิ่งมาทางนี้แสดงว่ามันจะต้องซ่อนเข้ามาในนี้นะเนี่ยเขามาแสดงว่าสวิตช์เต้าเนี้ยเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะต้องกดตรงเนี้ยลงกราวเลยเพราะในวงจรมันบอกว่าตรงนี้จะต้องลงกราวจะทำให้ไฟ AC DET มีนะครับเนี่ยเราก็เลยต้องเปลี่ยนตัวต้านทานตัวนี้ที่เป็น R2 เนี่ยทำให้กลายเป็น0 โอห์มซะนะครับไม่ต้องใช้ลมร้อนเลยงานนี้ก็ใช้หัวบัดกีก็ได้มาลองกันนะครับทำตรงนี้แหละให้กลายเป็น0 โอห์มนะครับทำให้กลายเป็น0 โอห์มซะขาเบสลงกราวนะครับตัวต้านทานตัวนี้จริงๆมันไปลงกราวนะครับนี่นะคือมันไปลงกราวนะครับเนี่ยเราเรียกว่าตัวต้านทาน R2 นะครับ R2 ลงกราวอยู่ตัวนี้อันนี้คือกราวนะครับอันนี้คือขา B นะครับมันจะแบ่งแรงดันเนี่ยนี่คือ R1 นะนี่ R1 เห็นไหม R1 อยู่ทางนี้นะ R1 กี่ K นะครับเราเช็คได้นะครับ R1 กี่ K ครับปั๊บ200K เห็นไหม 200K นะ R2 กี่ K 100K นะครับR2 100K รัดวงจรตรงนี้ลงกาวเลยนะครับจะทำให้ไฟขาเบสเป็น0 โวลต์ตลอดพอ0 โวลต์ตรงนี้ก็จะไฟก็จะเด้งขึ้นมาได้นะครับตรงนี้คือกราวนะนี่ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นะถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ก็ B C E ถ้าเป็นมอสเฟตก็คือเกตเดรนซอร์สท่องไว้
แบบซอส2 3เกตเดรนซอสอย่าไปท่องเกตซอสเดนมันไม่คล้องจองกันเกตเดนซอส B C E เนี่ยต้องแบบนี้นะครับ B 6 C นี่6 C นี่วัดดูมันเป็นมอสเฟตนะแต่ว่าด้านในสเปค Data Sheet เขาบอกว่าเป็นทรานซิสเตอร์สเปค Data Sheet เขาบอกเป็นมอสเฟตนะครับแต่รหัส 6C เนี่ย 6C จริงๆมันเป็นทรานซิสเตอร์แต่ก็ไม่แน่อีกนะครับถ้าผู้ผลิตคนเดียวกันเขาก็ใช้โค้ดเดียวกันหรือผู้ผลิตต่างโค้ดอันนี้ไม่ได้นี่อันนี้บวกนะบวกขาซอสขึ้นมามีค่าตกคอมเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ได้เสียนะครับ49x 49x คือ30กว่าโอห์มนะครับมันจะมีตารางเปรียบเทียบตัวต้านทานอยู่นะตอนนี้เราเรียกว่าโค้ดตัวต้านทานอีกแบบหนึ่ง30กว่าโอห์มนะครับแบ่งแรงดันลงกาว30กว่าโอห์ม30กว่าโอห์มก็คือ0โวลต์นั่นแหละนะครับเพราะว่ามันกระแสน้อยนะครับ31โอห์มกระแสขาเบสเนี่ยจะชิงลงกาวไป31โอห์มก็ตรงนี้ก็แทบกลายเป็น0โวลต์นะครับตรงนี้ก็ไม่นำกระแสแล้วครับตรงนี้ก็จะกลายเป็นมีไฟนะครับเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องช็อตก็ได้นะถ้าหาช็อตไม่ได้ก็เอาตัวต้านทานค่าต่ำๆนะ10โอห์ม20โอห์มมาใส่ก็ได้ก็กลายเป็น0โวลต์ได้เราจะต้องบังคับไฟขา B เนี่ยนะครับให้กลายเป็น0โวลต์นะครับจากนั้นไฟก็จะออกนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเดี๋ยวเราวัดก่อนนะครับอันนี้คือไฟขา B นะวัดไฟขา B ก่อนเลยนะครับปล่อยไฟเข้ามานะ19โวลต์นะครับ3 2 1นะครับไฟขา B 0โวลต์นะครับขา B 0โวลต์แล้วนะครับถ้าขา B 0โวลต์ก็แสดงว่าขา C กลายเป็น High นะเรียบร้อยเห็นไหม 2.5 โวลต์เป็นแรงดันเข้าไป reference ตัว AC detect นะครับถูกต้องเลยนะครับนั่นกลายเป็นว่ามีไฟแล้วนะครับจากเดิมคือไม่มีนะเพราะว่าขา B ถูกดึงลงกราวนะครับบังคับดึงนะครับบังคับดึงไฟ19โวลต์มีนะครับ19โวลต์มีนะแล้ว19โวลต์เข้ามาในวงจรหรือยังนะครับ19โวลต์เข้ามาหรือยังนะยังไม่เข้าเพราะว่ายังไม่มีแบตนะครับยังไม่มีแบตหรืออะแดปเตอร์เนี่ยนะยังไม่ได้ถูกเสียบนะครับแต่ไฟ AC detect มาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเสียบอะแดปเตอร์กันนะครับเสียบอะแดปเตอร์จริงๆเลยนะครับของตัวเขาเองปั๊บนะครับเสียบอะแดปเตอร์ของตัวเขาเองเลยนะครับลองดูว่าไฟจะเข้าไหมนะครับ19โวลต์มี19.5นะครับไฟเข้ายังไฟก็ยังไม่เข้านะเข้าแล้วเห็นไหมเข้าแล้วนะครับเห็นไหม นะครับ19โวลต์มีไฟดีเทคว่าอะแดปเตอร์ถูกเสียบจริงกลายเป็นถูกดึงลงกราวไฟ AC DET มีบ่งบอกว่าฉันเสียบอะแดปเตอร์มาแล้วนะครับสตาร์ท IC อันนี้แหละเราเรียกว่าไฟสตาร์ท IC นะครับขา B เป็น0ขา C มีไฟเพราะว่าไม่ถูกดึงนะครับไม่ถูกดึงนะพอขา C มีไฟมารอไฟมาแล้วนะครับพอไฟมาแล้วไฟก็เข้าเครื่องมาแล้วนะครับ
พอไฟเข้าเครื่องมาแล้วก็พร้อมทำงานแล้วครับตอนนี้นะครับ เห็นไหมจากเดิมคือไม่เข้าเลยยังไงก็ไม่เข้านะครับ เราเรียกว่าการเรียนรู้กลไกแมคานิกนำไปปรับใช้ได้นะในเรือนไม้ในรถยนต์เนี่ยเยอะเลยแหละนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยมันคือสุดยอดใช่ไหมนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปลองนะครับเดี๋ยวผมลองชาร์จกับแบตนะครับผมลองประกอบนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วผมหยอดซิลิโคนเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับตัวนี้พร้อมประกอบแล้วก็พร้อมรันนะครับได้ตังค์แล้วนะครับวัดเช็คนิดนึงนะครับว่าเวลาเราต่อออนในระบบเนี่ยแบตมันออกมาไหมนั่นเห็นไหมพูดไว้ไม่มีผิดเลยเห็นไหมใครพลาดตอนที่ผมเอาแบตตัวเนี้ยออกไปด้านนอกเอาบอร์ดไปต่อออกด้านนอกต่อแบตเข้ามาแบตเนี่ยแบตนะไม่ยอมเข้าเครื่องแบตไม่ยอมเข้าเครื่องเพราะว่าบางทีฐานไบออสไม่ได้ถูกเสียบนะเห็นไหมกลไกพวกนี้มันฐานไบออสคืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมใส่ดูอันนี้ก็คือฐานไบออสเนี่ยบางทีเขาเป็นฐาน3 โวลต์บางทีมันไม่ได้ถูกเสียบในระบบนะครับจะทำให้แบตไม่ออกนะต่อให้แบตมีไฟก็ตามเพราะฉะนั้นเวลาเราตรวจสอบเอเซอร์เนี่ยจะต้องใจเย็นอย่าเพิ่งโทรแจ้งลูกค้าอย่าเพิ่งบอกว่าแบตเสียนะครับอะแดปเตอร์เสียนะครับต้องเช็คก่อนว่าฐานไบออสหมดเปล่าใส่ฐานไบออสแบตออกนะตอนที่เราเอาแบตตัวเนี้ยไปทดสอบด้านนอกกับบอร์ดเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้ถอดฐานไปด้วยแบตมีไฟนะแต่มันไม่ยอมเข้ามาไม่ยอมปล่อยออกมา BMS ไม่ปล่อยนะครับหมายความว่าชุดสื่อสารเนี่ยเวลาเขาสื่อสารกันเนี่ยเขาจะไปสั่งให้ BMS ปล่อยไฟออกมาได้ประมาณนี้เห็นไหมงานนี้ได้ตังค์แล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้ขอบคุณมากโอ้มันคืออันเดียวกันนั่นแหละไม่ยากเลยแล้วก็กล่อง ECU ก็เปรียบเสมือนกับชุดคอนโทรลเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์นั่นแหละมันก็จะเป็นสมองนะครับรับคำสั่งมาสั่งไฟออกไปเป็น PWM จุดระเบิดมันหยุดหัวเทียนยังไงมันปล่อยเป็นสัญญาณยังไงแป๊บมันไปยังไงก็มันไล่ได้นะครับหลักการเดียวกันเลยนะครับหลักการเดียวกันเป็นกำลังใจให้เลยนะกล่อง ECU เพราะว่ากล่อง ECU เนี่ยต่อให้ผมรับมานะสู้ให้ท่านน่ะมาเรียนรู้แบบเนี้ยเรียนรู้กับคอมพิวเตอร์แบบเนี้ยแล้วนำหลักการเนี้ยไปหาตัวเสียมันจะง่ายกว่าที่ส่งมาซ่อมที่ผมหรือส่งมาให้ผมทำคลิปเพราะว่าผมเวลาทดสอบมันไม่ได้อยู่กับตัวรถนะอะไรแบบนั้นนะมันเป็นกลไกเฉพาะทางแต่ถ้าท่านพวกช่างยนต์เนี่ยมาเรียนรู้นะจะทำให้ท่านไปได้เร็วนะไปได้เร็วได้ไวเลยเช็คไฟแบตนะตอนนี้ไฟแบตออกมาแล้วนะครับแบตออกมานะครับโอเคนะครับแบตออกมาแบบนี้ก็เปิดเครื่องติดสินะครับเดี๋ยวไปดูหน้าจอกันเลยนะครับรอกำลังบูตมาแล้วกำลังบูตฟึดจะเห็นจอเป็นเส้นนิดนึงนะครับกำลังบูตอันนี้ผมยังไม่ได้เสียบที่ชาร์จนะครับรอเขาเปิดจอขึ้นมาก่อนรอนานนิดนึงต้องใจเย็นนะซ่อมเอเซอร์รอเห็นไหมผมบอกว่าให้รอนะครับถ้าใครใจไม่เย็นนะขึ้นแล้วนะใครใจไม่เย็นโอ้โหเดี๋ยวผมขอบังจอนิดนึงนะครับเผื่อเป็นงานของลูกค้านะเผื่อลูกค้ามีรูปมีอะไรแป๊บหนึ่งนะครับผมขอเช็คก่อนสรุปรายชื่อแขกพ่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะซ่อนหน้าจอนะ
เพราะว่ามันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับผมซ่อนหน้าจอแล้วแบบนี้ผมโชว์ได้นะครับพึงระวังเรื่องสิทธิส่วนบุคคลนะครับ งานข้อมูลส่วนบุคคลใดๆนะครับก็อย่าให้ออกสื่อนะเดี๋ยวผมจะเสียบอะแดปเตอร์เข้ามานะครับเดี๋ยวเราซูมหน้าจอลงไปก็ได้เพราะว่ากล้องเราซูมได้เพราะว่าถ้าเปลี่ยนขาท่าทางจะยากนะครับเปลี่ยนขาตั้งกล้องท่าทางจะยากนี่คือแบตเขามีอยู่แล้วเขาไม่ได้ชาร์จนะครับคราวนี้ผมจะเสียบแบตแล้วนะครับผมเปิดอะแดปเตอร์เข้ามานะครับเช็คแบตก่อนเลยนะครับเช็คแบตนะดูมิเตอร์ด้วยนะครับเช็คที่ชาร์จนะที่ชาร์จไฟมานะครับไฟมานะเนี่ยไฟมานะเนี่ยเห็นไหมเอาล่ะสิมาลุ้นกันนะครับลุ้นนะผมจะเสียบที่ชาร์จแล้วนะเนี่ยผมเสียบที่ชาร์จจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะลุ้นนะลุ้นนะเสียบที่ชาร์จนะเดี๋ยวเอากล้องออกไปนะครับบางอรรถรสเสียบที่ชาร์จนะที่ชาร์จอยู่ตรงนี้นะที่ชาร์จเนี่ยลูกค้าบอกว่าเสียบยังไงก็ไม่ได้นะครับผมเสียบเข้าไปโจ๊ะแรกเลยนะ3 2 1จบไม่ต้องขยับอะไรเลยสรุปแล้วที่ชาร์จก็ไม่ได้เสียหัวเขาสึกแต่ไม่เสียแล้วก็หัวก็ยังพลาสติกยังเต็มไม่ได้ล่อนชาร์จเรียบร้อยครับต่อให้ผมขยับนะครับขยับสายยังไงก็ผมเดี๋ยวผมให้ดูนะ เราก็ชาเลนจ์นะพอมองเห็นนะลูกค้าบอกว่าเสียบอริยาบทไหนก็ไม่มานะอันนี้ผมเปลี่ยนอริยาบทนะผมเปลี่ยนมาเสียบบนหัวนะ3 2 1ชาร์จปกติเลยนะครับดูสรุปนะชาร์จเข้าเรียบร้อยครับเนี่ยสัญลักษณ์รูปชาร์จนะครับสัญลักษณ์รูปชาร์จคือเขาจะมีที่ชาร์จนะครับถ้าถอดอะแดปเตอร์ออกอะแดปเตอร์จะหายเห็นไหมอะแดปเตอร์จะหายคือไม่ชาร์จเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปปุ๊บจากอริยาบทไหนก็ช่างมาทันทีเห็นไหมสรุปงานนะครับงานคืออะไรวันนี้นะครับงานคือว่ามันโดนไฟบังคับโดยสวิตช์แมคานิกที่อยู่ในโครงสร้างของแจ็คอันนี้คือรูนะแล้วอันนี้คือตัวสวิตช์ที่2ที่เป็นกลไกแมคานิกกราวอันนี้คือแผ่นกราวที่รออยู่เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยเจ้ากราวเนี่ยจะมาถูกกับกราวนะกราวจะถูกกราวมันก็จะดึงขาเบสที่ต่อกับไอ้แผ่นกราวตัวที่มันรอสวิตช์แมคานิกเนี่ยไปแตะรอดึงลงกราวทฤษฎีนี้เหมือนกับการปิดเปิดประตูรถยนต์นั่นแหละเหมือนกันไหมเหมือนกันเวลาเราปิดเปิดประตูสวิตช์แมคานิกงับปั๊บไฟลงกราวหรือไฟหายหรือไฟมาเหมือนกันเลยนะครับเขาฝังมาอยู่ในตัวอะแดปเตอร์ของ Acer ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะ Acer Swift พวก Acer Swift พวก Acer รุ่นใหม่ที่เป็นทินที่เป็น Gen 10 ขึ้นมา Gen 9 Swift 3 Swift 5 Swift อะไรก็แล้วแต่นะจะใช้กลไกแมคานิกนี้หมดเวลาลูกค้ามาด้วยอาการที่เสียบสายชาร์จไปแล้วมันไม่ชาร์จแบตท่านต้องเช็คดีๆเลยนะถ้าหัวชาร์จไม่สึกไม่กร่อนยังมีพลาสติกเต็มนะครับดูนะนี่ผมแกะออกเนี่ยสาเหตุที่ว่าเราจะต้องไปโฟกัสเรื่องวงจรชาร์จเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าผมดูว่าเฮ้ยสวิตช์เนี่ยมันยังสวยอยู่เลยไม่มีกลไกแตกนะครับข้างในก็เบ้าก็สวยอยู่ไม่ได้หลวมเลยนะไม่ได้หลวมเลยนะเนี่ยผมดูนะเนี่ยเห็นไหม1นะวิธีการเช็คคืออะแดปเตอร์หัวยังสวยอยู่2นะครับ2คืออะไร
2คือเต้าเสียบไม่ได้หักนะครับเสียบเข้าไปนะครับเต้าเสียบไม่ได้หักแต่เวลาเสียบไปแล้วไฟไม่เข้าเครื่องไฟไม่เข้าเครื่องเลยนะพอไฟไม่เข้าเครื่องไฟก็ไม่ชาร์จนะครับถ้าไฟเข้าเครื่องไปแล้วมันไม่ชาร์จอันเนี้ยค่อยไปไล่ว่าเป็นแบตเตอรี่นะครับประมาณนั้นโอเคนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยจบงานด้วยตัวต้านทาน1ตัวเท่านั้นเองนะครับก็ฝากไว้เป็นความรู้นะครับเดี๋ยวผมปิดนะอันนี้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับต่อให้ผมเปลี่ยนอริยาบทยังไงมันก็ชาร์จอยู่ดีเพราะว่าวงจรชาร์จเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับมันเขาเรียกว่ากลไกเรียนรู้ว่าเราเสียบอะแดปเตอร์มามันไม่ทำงานไงนะครับก็คือกลไกตัวไหนนะครับระหว่างที่เรารอชาร์จนะครับก็สลับหน้าจอไปที่ไฟล์ PDF นะครับสลับหน้าจอไปที่ไฟล์ PDF นะครับมันจะเริ่มตั้งแต่หน้า81นะครับเดี๋ยวหลังจากจบคลิปเสร็จเดี๋ยวผมจะให้โหลด Data Sheet ตัวนี้ไปศึกษานะครับ81นะเห็นกลไกแมคานิกไหมตอนแรกมันไม่มีเส้นนี้นะครับตอนแรกไม่มีเส้นนี้เส้นนี้เขาทำมาก็เพื่อให้เรารู้นั่นแหละแต่จริงๆเขาไม่มีนะครับตอนแรกแล้วก็สวิตช์แมคานิกเนี่ยมันอยู่ข้างในนะครับมันอยู่ข้างในแจ็คนะครับมันไม่ได้อยู่ในเส้นทางแถวนี้ไม่ได้อยู่นะเพราะว่าเส้นทางแถวนี้สามารถเชื่อมไปแจ็คได้แต่แจ็คมันไม่เชื่อมกราวเวลาเราเสียบเข้ามาแจ็คจะต้องเชื่อมกราวโดยทฤษฎีเนี่ยทำไมเรารู้ว่ามันตรงนี้จะต้องไปกราวล่ะครับอาจารย์รู้ได้ไงหรือพี่รู้ได้ไงพี่สัญญารู้ได้ไงว่าตรงนี้จะต้องไปเชื่อมกราวครับทั้งที่เขาให้มาแค่นี้แล้วรู้ได้ไงมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า1นะครับ1เนี่ยเราต้องรู้ว่ามอสเฟตตัวเนี้ยมันดึงไฟลงกราวเนี่ยมันดึงไฟลงกราวอยู่ถ้าเขาดึงไฟลงกราวเนี่ยแสดงว่าไฟตรงนี้เวลาเสียบเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็ต้องเป็นจริงตลอดนะครับเป็นจริงตลอดตรงนี้ก็มีไฟตลอดพอมีไฟตลอดเนี่ยมันบังคับดึงตัวนี้ให้ลงกราวอยู่แล้วนะครับไฟ AC DET เนี่ยจึงกลายเป็น0โวลต์ชิปยังไงก็ไม่ปล่อยไฟออกมาหรอก AC DET เป็น0โวลต์นะครับ AC DET เป็น0โวลต์ชิปจะไม่ปล่อยไฟแรงดันจะต้อง 2.6 อัพนะครับเขาถึงจะทำงานนะครับพอเรามามองไดอะแกรมตัวนี้เราบอกจริงๆตัวนี้จะต้องมีอะไรมางับมันนี่ว่ามางับมันให้ลงกราวนี่มางับมันให้ลงกราวนะครับมันจะต้องมาต่อกันแบบนี้นะครับเวลาเราเสียบเข้ามาเนี่ยตรงนี้จะลงกราวเลยก็คือกราวจะต้องไปเสียบกับกราวแหล่งจ่ายนะครับ เราเรียกว่ามันไม่งับกันมันไม่งับวิธีการแก้ไขเราทำยังไงล่ะวิธีการแก้ไขเนี่ยเส้นตรงนี้มันเชื่อมกันอยู่แล้วถูกไหมวิธีการแก้ไขเนี่ยเราก็แค่อะไรเมื่อกี้เราทำอะไรนะครับวิธีการแก้ไขเมื่อกี้เราแก้ไขยังไงนะครับเราแก้ไขคือผมลัดวงจรตรงนี้ผมเอา R ตัวนี้ออกนะครับผมไม่เอานะครับแล้วผมใส่ R ค่าใหม่เข้าไปผมไม่เอานะครับแล้วผมก็ใส่ R ค่าใหม่เข้าไปนะครับค่าเท่าไหร่ครับ31โอห์มเมื่อกี้นะครับ31R นะครับทำไมใส่ 31R แล้วแรงดันกลายเป็น0โวลต์ได้ล่ะครับทั้งที่มันไม่ใช่แรงดันไม่ใช่ R 0โอห์มนะครับมันเป็นอย่างนี้เราจะต้องดูปริมาณกระแสที่มันมาที่ต้นทางนะครับปริมาณกระแสที่มันมาที่ต้นทางเนี่ย19โวลต์หารตัวต้นทางตั้ง 400K กระแสมาน้อยมากเลยเนี่ยลงกราวไป31โอห์มเนี่ยตรงนี้ก็กลายเป็น0โวลต์แล้วนะครับเพราะว่ามันเกลี้ยงมันแทบไม่เหลือแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เป็น R 100โอห์มล่ะนะครับมันก็จะไปเหมือนกับวงจรเกจน้ำมันถูกไหมถ้าเรามาแบ่งแรงดันตรงนี้ที่31โอห์มเนี่ยตรงนี้จะไม่ได้0โวลต์นะเพราะว่ากระแสมันมาเยอะไงมันผ่านตัวต้นทางมาได้เนี่ยแล้วมันลงกราวไปเนี้ยมันจะเกิดกระแสตรงนี้เหลืออีกเพียบเลยเหลืออีกเพียบนั่นแหละมันจะเกิดแรงดันขึ้นก็กลายเป็นวงจรโวลต์เตจไว้ด้วยสูตรนี้ไงสูตร100นะครับเนี่ยอันนี้คือ R1 อันนี้คือ R2 เนี่ยถ้าเปรียบเสมือนกับเราปรับเกจน้ำมันอยู่นะครับถ้าเราเอาเปรียบเป็น R 100โอห์มนะมันก็เหมือนกับเราปรับเกจน้ำมันอยู่
แต่ถ้ามันไม่ใช่ R 100 โอห์มที่ R 1เนี่ยมันกลายเป็น R 49K เนี่ยมันเป็น R 400K เนี่ยกระแสมาน้อยเนี่ยใส่ R 30 โอห์มเข้าไปแรงดันกลายเป็น0 โวลต์ทันทีนะครับนี่คือการพลิกแพลงหา0 โอห์มไม่ได้ใช่ไหมครับใช่ครับหาแล้วก็เราไม่สามารถเชื่อมวงจรตรงนี้ได้ใช่ไหมครับตะกั่วมันไม่มนใช่ไหมครับใช่ครับก็หาตัวต้านทานมาสิมีตัวต้านทานค่าเท่าไหร่ล่ะในบ้านอ่ะไปหาตัวต้านทานเท่ามดดำที่ซากบอร์ดเนี่ยในแล็ปท็อปเนี่ยมีเยอะเลยนะครับนี่หามาได้เท่าไหร่หา0 โอห์มได้ไหมได้แต่ผมหยิบได้31 โอห์มผมก็มีเรื่องพูดต่อไง ทำไมผมไม่หยิบ0 โอห์มมาถ้าผมหยิบ0 โอห์มมามันก็จบแล้วใช่ไหมแต่ผมหยิบ31 โอห์มมาให้ท่านสงสัยว่าเฮ้ยทำไมใส่31 โอห์มแล้วกลายเป็น0 โวลต์ได้วะนะครับนั่นก็เพราะว่ากระแสต้นทางมันมาน้อยไงครับมันจะเป็น0 โอห์มหรือไม่0 โอห์มมันขึ้นอยู่กับกระแสต้นทางนะกระแสต้นทางถ้ามาเยอะใส่ R 31 โอห์มเข้าไปเนี่ยไม่ได้0นะไม่ได้0นะครับแต่ถ้ากระแสมาน้อยใส่ R 31 โอห์มเข้าไปหรือ100 โอห์มเข้าไปเนี่ยกลายเป็น0 โวลต์ทันทีนะครับพวกนี้ไม่ต้องไปใช้โปรแกรมคำนวณหรืออะไรเลยคำนวณในใจก็ได้นะครับด้วยสูตร R2 หาร R total คูณ V in ที่เข้ามานะครับประมาณนี้วงจรนี้วงจรงับเนี่ยวงจรงับเนี่ยมันมีไว้เพื่อเอาไว้ดึงไฟ AC DET โดยเฉพาะใช่ไหม AC DET มีไว้เพื่ออะไรนะครับแล้วก็ไปดูหน้าต่อไป AC DET มีไว้เพื่อ Start IC Charge นะครับนี่ BQ 24781แต่ว่าอันนี้มันใช้ BQ 24800นะครับมันเป็นรุ่นใหม่พอ AC DET มีไฟขึ้นมานะครับผมให้ดูพอ AC DET มีไฟกลายเป็น1นะครับมี1เป็น1นะผมเขียนว่าเป็น1คือมีไฟนะมีไฟอยู่ที่เท่าไหร่มีไฟอยู่ที่ 2.6 นะครับขึ้นไปนะครับแต่ต้องไม่เกินเท่านู้นเท่านี้ด้วยนะเขาจะมีบอกว่าเลเวลมันที่แกปเขาเรียกว่าแกปนะครับแกปอันนี้ไปอ่านเพิ่มได้ไม่ยากนะครับสตาร์ทอยู่ที่ 2.6 เนี่ยมันทำงานเลยสิ่งที่มันจะทำคือฟืดปั้งนะพอปั้งปุ๊บแตกออกเป็น2 หน่อแตกเป็น2 หน่อเนาะอีกหน่อนึงไปทางนี้อีกหน่อนึงไปเปิดทางนี้นะคนละหน่อแล้วนะหน่อนึงไปทางนี้อีกหน่อนึงไปทางนี้นะเปิด2 ตัวพร้อมกันอะไรไฟก็ข้ามไฟ19 โวลต์ตรงนี้นะครับไฟ19 โวลต์ทางนี้เนี่ย19 โวลต์ก็ข้ามปุ๊บนี่ก็คือฟิลนะฟิลที่เราวัดอย่างเมื่อกี้นะครับประมาณนี้นะครับไฟก็อะไรครับไฟก็ไปทำงานนะครับไฟก็ไปทำงานในเครื่องให้ระบบต่างๆนะครับแล้วก็ไปให้วงจรชาร์จด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ชุดชาร์จนะอันนี้เราเรียกว่าไดโอดบายพาสไดโอดบายพาสเวลาที่เอาไว้บล็อกแบตนะครับบล็อกแบตคือไม่ให้แบตไหลออกมาแต่ถ้าเราไม่ได้เสียบสายชาร์จแบตจะไหลออกมาทางนี้นะไดโอดจังชันเนี่ยเห็นไหมใช้แบบกลับด้านนะครับมันสามารถใช้แบบกลับด้านได้นะครับมอสเฟตแบบนี้นำกระแสได้สูงเลยคือมิดด้ามนะครับเป็นไดโอดตัวหนึ่งนะครับถ้าใส่กลับด้านเนี่ยนะครับไฟเข้ามาทางขาซอสนะครับไฟเข้ามาทางขาซอสไฟเข้ามาทางขาซอสถ้าไฟทางขาเดรนไม่มีไฟนะเช่นเวลาเราชักปลั๊กออกเนี่ยไฟจากแบตจะไหลมาในวงจรชุดเมนได้วงจรชุดเมนก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของเครื่องให้เครื่องทำงานนั่นเองนะครับประมาณนั้นนะโอเคนะครับ โอเคนะเนี่ยเห็นไหมความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่งับนะไม่งับนะ เนี่ยได้ความรู้เลยนะ